สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมาทำแกงคั่วปลาดุกทะเลกันนะคะก่อนอื่นเลยตั้งน้ำให้ร้อนนะคะแล้วก็ใส่พริกแกงคั่วลงไปค่ะหลังจากนั้นก็ตามด้วยกะปิค่ะแล้วก็คนให้เข้ากันนะคะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลผงชูรสเกลือนะคะน้ำปลาหลังจากนั้นพอน้ำเดือดได้ที่ก็ใส่ปลาดุกทะเลลงไปค่ะไม่ต้องคนนะคะใส่พริกลูกโดดลงไปสักหน่อยตอนนี้สุกแล้วนะคะโรยด้วยใบมะกรูดพร้อมเสิร์ฟค่ะโจ